ลูกศิษย์ลูกหาก็มากันทราบว่าพระอาจารย์ไปรับพระบรมธาตุของพระพุทธเจ้าสมณโคดมทางวัดเราลูกศิษย์ลูกหาก็มากันเมื่อคืนนี้ก็ทั้งไฟดับจุดเทียนกันเป็นเทียนชัยไปเลยก็ได้บรรยากาศอีกอย่างหนึ่งทุกคนก็ได้อนุโมทนาบุญร่วมกันบางท่านเกิดศรัทธาเลื่อมใสได้ถอดใส่ทองคำบ้างเครื่องประดับบ้างบูชาพระธาตุนั่นแหละเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าอนุโมทนาเป็นอย่างมากนี่แหละทางวัดเราก็ดีอย่างนี้เองแม้นพระอาจารย์จะไม่ได้บอกกล่าวว่าให้มาสวดเจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรแต่ว่าทุกคนก็มีความศรัทธาที่จะมารอจนกระทั่งพระอาจารย์กลับมา และพระอาจารย์ก็ได้เทศน์ให้ฟังด้วยนี่แหละของดีๆอย่างนี้ เราก็ค่อยเพียรค่อยสร้างค่อยทำค่อยสั่งสมไปนี่แหละการบูชาธาตุชินโยบูชาพระธาตุของพระชินสีห์มีผลมีอานิสงส์โยจะปูชยะธาตุสัมมาสัมพุทธังธาตุสาสะประมัตตัมปินิพพานัสสะปูชเยผู้ใดบูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าผู้ใดบูชาพระพุทธเจ้าแม้ยังทรงพระชนอยู่หรือบูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าแม้พระองค์ปรินิพพานไปนานแล้วท่านว่าย่อมมีผลมีอานิสงส์มีผลมีอานิสงส์เสมอกันถ้าจิตใจของผู้บูชาเสมอกันเพราะฉะนั้นท่านจึงให้บูชาพระธาตุของพระพุทธเจ้าสาสะปมัตตัมปินะแม้เท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดนะเมล็ดพันธุ์ผักกาดภาษาบาลีว่าสาสะปมัตตัมปิเนี่ยแม้เท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาดเนี่ยให้บูชานี่แหละผู้ใดได้บูชาก็ย่อมมีผลมีอานิสงส์ได้ผลได้อานิสงส์แห่งการบูชานี่แหละเมื่อวานนี้ได้สวดได้เจริญพระพุทธมนต์สวดธรรมจักรรับพระบรมสารีริกธาตุนี่แหละเราควรน้อมจิตน้อมใจของเราในพวกเราบูชาทุกวันแต่การบูชาพระพุทธเจ้าอย่างสรรเสริญการปฏิบัติบูชาเป็นการบูชาอย่างเยี่ยมอย่างฟังเทศน์นั่งสมาธิฟังธรรมและการปฏิบัติตัวของตัวเอง
อย่างพวกเราทั้งหลายมาวัดนี้ไม่ได้มาธรรมดาเหมือนคนทั่วไปคนทั่วไปมาวัดแล้วก็กราบไหว้แล้วก็กลับ มีตู้หยอดตู้หรือว่าเดินดูนั่นนี่ก็กลับแต่พวกเรามาจ้องมามองดูตรงไหนสกปรกเลอะเทอะปัดกวาดมานั่งฟังเทศน์ฟังธรรมนั่งสมาธิมาสร้างพระชาติจอมผาเอาจริงเอาจังอันนี้เป็นปฏิบูชานี่แหละการที่เราปฏิบูชานี่แหละเป็นประการสำคัญเป็นเป้าหมายของธรรมะแต่ละวันที่เรารักษาจิตใจของเราให้ดีนี่แหละเป็นเป้าหมายของธรรมะเรารักษาจิตใจของเราความคิดความปรุงอันใดที่เป็นข้าศึกทำให้จิตใจเราค่อยเขวทำให้เราอ่อนล้าอ่อนแรงเราตัดอันนั้นออกไปให้รักษาจิตใจของเราไว้อยู่กับสติตั้งสติของเราเป็นสัมมาสติเป็นสติชอบสติชอบคือระลึกแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็ระลึกแต่ระลึกเพื่อละอย่างแก่อย่างเจ็บอย่างตายนี่ก็ไม่ใช่ของดีเพราะทุกคนไม่ปรารถนาแต่เราก็ระลึกเพื่อละเพื่อปล่อยวางไม่ให้ใจไปยึดเหนี่ยวยึดหน่วงกับสิ่งเหล่านี้ให้ทราบความเป็นจริงของมันนี่เป็นสัมมาสติ รักษาจิตใจของเราเอาไว้ให้ดีวันคืนที่มันล่วงไปผ่านไปนี่มันกลั่นกร่อนเอาชีวิตของเราเอาเนื้อเอาหนังมังสาของเราไปด้วยเอาจนเราผมงอกเอาจนเราตาฝ้าตาฟางหลังคดหลังค่อมผิวหนังเหี่ยวแห้งฟันหลอฟันหลุดฟันร่วงไปหมดนั่นแหละการเวลามันกัดก่อนพระพุทธเจ้าจึงให้อยู่กับปัจจุบันคโนโวมาอุปจคาขณะอย่าได้ไปล่วงซึ่งท่านทั้งหลายคือขณะแห่งความดีขณะจิตของเรานี่แหละจิตของเราแต่ละครั้งที่คิดที่ปรุงนี่อย่าให้ล่วงไปให้มีสติแนบอยู่กับดวงจิตดวงใจของเรารักษาใจของเราเอาไว้นี่จะเป็นการเพิ่มพูนบุญกุศลคุณงามความดีให้เกิดขึ้นกับตัวของเราเองเนี่ยเรามาว่าฝึกใจของเราให้ดีฝึกจิตของเราให้ดีน้อยคนจะมีโอกาสอย่างนี้ชีวิตอย่างพวกเรานี่ก็ไม่หวังจะมาแบกหามเอาอะไรไปด้วยในโลกหน้าหรอกแต่ชีวิตอย่างพวกเรานี่ก็รู้อยู่ว่าคนหนึ่งนั้นก็จะอยู่นานสักเท่าไหร่80-90 ปีก็ว่ามากและ80-90 ปีมันก็คือวันพรุ่งนี้แหละแป๊บเดียวเท่านั้นมันจะมีอะไรชีวิตของคนมีอยู่3 วันวันเมื่อวานวันพรุ่งนี้แล้วก็วันนี้แต่2 วันใช้ไม่ได้คือวันเมื่อวานผ่านแล้วผ่านเลยวันพรุ่งนี้ยังไม่มาถึงใช้ได้อยู่วันเดียวคือวันนี้ นั่นแหละพระพุทธเจ้าให้ตั้งสติเพราะมันผ่านมันก็ผ่านแล้วเนี่ยมันยังไม่ถึงเลยจะไปใช้อะไรได้หรอสุดท้ายคนเราก็มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวเท่านั้นคือวันนี้มันเป็นอย่างนี้มันเป็นวันนี้ทุกวันนั่นแหละพระอันถึงให้ตั้งสติของเราเดินมีสตินั่งนอนมีสติระลึกถึงแต่สิ่งที่เป็นพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณน้อมเอาธรรมของพระพุทธเจ้าที่พระองค์ตรัสไว้
เข้ามาสู่จิตใจของเราให้เห็นเองรู้ตัวเองรู้ตนเองรู้คนอื่นรู้เท่าไหร่ก็ไม่ดีรู้ตนเองเสียก่อนทำทั้งหมดทั้งสิ้นนี้ไม่อยู่ไหนละอยู่ในตัวในตนของเรานี่แหละนั่นแหละสติน้อมเข้ามาที่ตัวของเรานี่แหละชีวิตของคนที่เป็นประโยชน์กับตนเองย่อมที่จะสั่งสมบุญบารมีไปทุกวี่ทุกวันโลกมนุษย์นี้มันจะมีอะไรมีแต่อิจฉาริษยาสรรเสริญสุขทุกข์ได้มาเสียไปเกิดตายอยู่นี่แหละไม่มีใครเป็นใหญ่อย่างแท้จริงเป็นใหญ่คือแก่เจ็บตายนะใหญ่กว่าเพื่อนมีอำนาจราชศักดิ์แค่ไหนก็ต้องยอมมันสรุปมนุษย์นี้ไม่มีใครเป็นใหญ่เป็นใหญ่คือแก่คือเจ็บคือตายมีอำนาจมากที่สุดไม่มีผู้ใดมีอำนาจเทียมเท่าคนที่สั่งคนอื่นให้เป็นให้ตายได้ตัวเจ้าของก็ตายเหมือนกันคนที่ตั้งคนอื่นให้มียศถาบรรดาศักดิ์ได้ตัวเองก็หมดยศเมื่อตายไปเหมือนกันสุดท้ายความแก่เจ็บตายนี่แหละมีอำนาจมากที่สุดจึงไม่มีใครใหญ่กว่ามัน เมื่อเรามาคิดอย่างนี้ก็สลดสังเวชที่คนอยากจะใหญ่ก็แก่ก็เจ็บก็ตายก็เลยไม่มีใครชนะมันได้สักคนพระพุทธเจ้าก็เลยถอนสิ่งเหล่านั้นออกไปไม่ยึดติดในลาภยศสรรเสริญสุขทุกข์ได้มาเสียไปปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นให้เป็นเพียงเครื่องประดับของโลกนี้เท่านั้นเองไม่ยึดถือในเราทั้งหลายที่จะบำรุงชีวิตของเราให้ไปในทางศีลทางธรรมก็ต้องพิจารณาอย่างนี้แหละเมื่อพิจารณาอย่างนี้ก็จะทราบความจริงทราบความจริงก็จะปลงวางจิตใจของเราใจของเราก็ไม่เดือดร้อนเมื่อความแก่มันมาถึงมันก็ถึงแล้วนี่ความเจ็บป่วยมาถึงมันก็ถึงแล้วนี่ความตายมาถึงมันก็ถึงทุกคนตายไปทีละหน่อยละหน่อยเป็นเด็กตายไปแล้วจากเด็กเป็นหนุ่มตายจากหนุ่มมาเป็นคนวัยกลางคนตายจากวัยกลางคนก็เป็นวัยชราตายจากวัยชราก็ตายไปเลยเอาไปเผานี่เท่านั้นแหละนี่เราให้พินิจพิจารณาถึงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เอาว่าทุกข์ว่าทรมานมันมาจากไหนก็มาจากกิเลส ที่ทำให้สัตว์ทั้งหลายโง่หลงนั่นแหละนี่เรามาวัดชีวิตของคนวัดพิจารณาอัตธรรมเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วทราบว่าโอ้การเวลามันผ่านไปเร็วคโนโวมาอุปัจจคาเราจะไม่ให้ขณะผ่านไปจะทำอะไรก็รีบทำจะหาทรัพย์หาเงินก็รีบหาบำรุงตัวเองให้มีความสุขในทางธรรมก็ให้มีความสุขในทางโลกก็ให้มีความสุขไม่รอช้าอุทานะมันขยันอารักขารักษากัลยาณะทำความดีคบคนดีสามารถทำตนสม่ำเสมอนี่แหละเป็นทางที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้ให้เป็นประโยชน์โลกนี้คือประโยชน์ตอนนี้ประโยชน์โลกหน้าตอนหน้าคือทานศีลภาวนาเป็นประโยชน์ของวันพรุ่งนี้เพราะวันนี้ตายพรุ่งนี้ต้องใช้ทานศีลภาวนาเป็นเครื่องสนับสนุนพูดตามตรงประโยชน์วันนี้คือทำสิ่งที่เป็นประโยชน์กับตนหาเงินหาทรัพย์หาศีลหาธรรมและรู้จักรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ประโยชน์วันนี้นะไม่สุรุ่ยสุร่ายไปตามปากตามท้องไม่ไปสู่อบายมุขในประโยชน์ของวันนี้
ประโยชน์ของวันพรุ่งนี้คือทานเนี่ยจะมาทำทานทำบุญรักษาจิตใจของเราประโยชน์ของวันนี้และพรุ่งนี้ได้สองทางเพราะเกิดมันเป็นอะไรขึ้นมาก็ยังมีเครื่องป้องกันสนับสนุนนี่แหละหลักธรรมของพระพุทธเจ้าให้เราทั้งหลายได้น้อมจิตน้อมใจในวัดของเราได้มีสิ่งที่ดีได้มีพระบรมสารีริกธาตุได้มีพระธาตุซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญกับศาสนาของพระพุทธเจ้าชินธาตุโยเมื่อเราบูชาพระธาตุของพระชินสีห์องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าย่อมเป็นการบุญการกุศลยิ่งการได้สร้างก็ย่อมเป็นบุญเป็นกุศลและสร้างตัวของเราเองกุศลก็ยิ่งมากแนบพร้อมไปดูแลหัวใจของตัวเองอย่าไปเฝ้านั่งดูคนนั้นคนนี้วัดนั้นวัดนี้ท่านนั้นท่านนี้ให้ดูที่จิตใจของเรา เป็นประการสำคัญอย่าให้ใจของเราเสียหายหรือลอกแบกออกไปนอกลู่นอกทางนี่แหละสิ่งสำคัญในศาสนธรรมในพูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังพวกที่เป็นเวรภูผาอาสาจิตใจแข็งที่เรามาประจำวัดเราไม่มีชีวิตเหมือนคนอื่นเรามีบุญกุศลเป็นที่ตั้งเรามีความดีมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้งและเราก็ถือท่านจริงๆกราบไหว้ท่านจริงๆเคารพรักวาศาสนาจริงๆไม่ได้เพียงธรรมดาเหมือนคนทั่วไปไปวัดเดินดูนั่นดูนี่ไปงานวัดอย่างนั้นอย่างนี้ไปงานสนุกประเพณีอย่างนั้นอย่างนี้ไปเที่ยวอย่างนั้นอย่างนี้พวกเราทั้งหลายไม่ได้มีชีวิตแบบนั้นเข้ามาวัดก็มาอบรมตัวเองจิตใจตัวเองมาดูแลวัดวาศาสนาสรรสร้างสิ่งที่ดีงามจริงๆนี่จึงไม่ได้เหมือนทั่วไปคนเข้าไปวัดเราก็เห็นคนไปวัดมาเยอะแล้วนะแต่จะเหมือนพวกเราทั้งหลายนี่ไม่เหมือนนั่งสมาธิสวดมนต์ทำนู่นทำนี่นี่แหละเราทำไว้ถึงเวลาพลัดพรากจากกันมันมีคนเราและสิ่งที่จะทำให้เราเสียใจมันมีมากกว่าสิ่งที่จะทำให้เราดีใจนะโปรดจำอันนี้ไว้เราทั้งหลายเห็นใช่ไหมล่ะเป็นคติตัวอย่างเต็มแผ่นดินทั้งวัดทั้งบ้านสิ่งที่จะทำให้คนเสียใจมันมีเยอะสิ่งที่จะทำให้คนวิบัติฉิบหายก็มีมากเราปฏิบัติของเราให้ดีไว้เสียก่อนส่วน สิ่งอื่นอันใดมันอาจจะเกิดขึ้นได้เป็นไปตามวัฏจักรกิเลสกรรมวิบากของสรรพสัตว์ทั้งหลายผู้ยังหมุนวนผู้ยังหมุนเวียนดั่งน้ำวนนี้มีอยู่เราปฏิบัติของเราเอาไว้ก็ย่อมเป็นความปลอดภัยในตัวของเราใจของเรานี่แหละเป็นประการสำคัญนี่ให้เราถืออย่างนี้ดังนั้นพวกเราทั้งหลายที่เข้ามาที่วัดของเรานี้จึงเป็นผู้ไม่เหมือนที่ไหนๆที่เขาเป็นกันเขาไปกันไปได้นู่นได้นี่บ้างสินจ้างรางวัลบ้างไปเพราะงานประจำปีบ้างไปเพราะวัดอยู่กับบ้านกับเรือนบ้างไปกับพ่อกับแม่บ้างแต่พวกเรานี่มากันจริงๆจังๆไม่มีเหตุผลอย่างอื่นที่จะมาทำอย่างนั้นอย่างนี้มุ่งอยู่อย่างเดียวคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็มุ่งมั่นรักษาจิตใจของเราและปล่อยวางสิ่งทั้งหลายที่เป็นภายนอก ออกเสียทั้งหมดไม่ต้องเอาเหตุเอาผลละถ้าเราได้ปล่อยวางได้เชื่อมั่นแล้วในศาสนธรรมของพระพุทธเจ้าว่าแน่แล้วละพระพุทธเจ้าสอนไว้นั่นก็ตั้งใจตั้งมั่นเป็นสัมมาสติสัมมาสมาธิ
นี่จึงบอกว่าคนที่มาวัดนี้ไม่ได้เหมือนชีวิตคนทั้งหลายแตกต่างออกไปเป็นเฉพาะกลุ่มเฉพาะพวกเฉพาะหมู่เหล่าที่ปฏิบัติอย่างนี้นี่แหละเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนากับท่านทั้งหลายยิ่งรักษาจิตใจของเราเดินอยู่ในวัดนั่งอยู่ในวัดทำโน่นทำนี่เป็นประโยชน์เป็นสติเป็นปัญญาเป็นการปฏิบัติธรรมการเข้ามาแต่ละครั้งวินาทีหนึ่งก็ยังมีค่ายิ่งทั้งวันก็ย่อมเป็นประโยชน์กับเรามากมายให้คิดอ่านอย่างนี้นะจะเป็นประโยชน์ขณะเวลาจะได้ไม่ผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์จะมีประโยชน์เกิดขึ้นนี่พูดให้ท่านทั้งหลายได้ฟังภิกขุสังคัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆรตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับซึ่งภัตตาหารกับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขเพื่อความเจริญอุทิศถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ์บดินทรเทพยวรางกูลพระบรมวงศานุวงศ์พ่อแม่ครูอาจารย์ทุกพระองค์สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุบิดามารดาญาติพี่น้องผู้มีพระคุณรวมทั้งตัวข้าพเจ้าขอได้รับความสุขความเจริญมีดวงตาเห็นธรรมตราบเท่าสู่พระนิพพาน สาธุ
Thank you.